วัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ยายทำไข่พะโล้นะคะเพื่อนๆก็ใช้ผงพะโล้นี่แหละค่ะทำผงพะโล้ซองนะคะเพื่อนๆเอามาใส่หมู3 ชั้นนะคะ